กลางทุ่งอีสานบ้านไม้หลังใหม่ยกพื้นสูงแต่เสาเอกต้นหนึ่งกลับไม่ได้ตัดจากป่าธรรมดาว่ากันว่าไม้ต้นนี้เคยเป็นไม้ตายยืนต้นที่มีคนผูกคอตายช่างไม้เตือนแต่เจ้าของบ้านกลับหัวเราะเบาๆคิดว่าแค่เรื่องเล่าเก่าๆไม่มีจริงวันยกเสาเอกแดดยามเย็นกลับมืดลงเฉยๆเสาไม้ที่อุ้มกันขึ้นส่งเสียงแปลกเหมือนคนครางคนเฒ่าคนแก่พึมพำเสานี้ไม่ดีแต่สุดท้ายก็ถูกฝังแน่นลงพื้นกลางบ้านตั้งแต่วันนั้นบ้านนี้ไม่เคยเงียบอีกเลยคืนนั้นฝนตกเบาๆลมพัดลอดช่องไม้เด็กหญิงคนเล็กนั่งเล่นใต้ตะเกียงแล้วเสียงปึ้งก็ดังจากเสาเอกกลางบ้านเธอหันไปมองเห็นเงาคนยืนพิงอยู่แต่เมื่อแสงตะเกียงส่องเงานั้นกลับหายไปคืนนั้นต่อมาทุกคนในบ้านได้ยินเสียงกระซิบเสียงแหบต่ำเหมือนคนอยู่ในไม้ร้อนเหลือเกินชายเจ้าของบ้านยกหูแนบเสาและในเงาแสงตะเกียงเขาเห็นใบหน้าคนลืมตาช้าๆอยู่ในเนื้อไม้คืนต่อมาบ้านสั่นสะเทือนเหมือนมีควายชนเสาแต่เมื่อออกไปดูไม่มีอะไรเลยมีเพียงรอยเท้าควายวนรอบบ้านแล้วหายไปตรงเสาเอกเสียงหายใจฝืดฟาดดังมาจากในนั้นเช้าวันหนึ่งเจ้าของบ้านพยายามเผาเสาทิ้งแต่ไฟกลับไม่ติดแถมมือของเขาถูกเนื้อไม้ดูดเข้าไปทั้งแขนเสียงร้องก้องไปทั่วบ้านก่อนร่างของเขาจะถูกดึงหายไปทั้งตัวเหลือเพียงเสาไม้ที่เต้นเบาๆเหมือนหัวใจคนรุ่งเช้าทุกอย่างเงียบในบ้านไม่มีใครเหลืออยู่บนเสาเอกปรากฏรอยหน้าใหม่หน้าของชายเจ้าของบ้านลืมตาอยู่ในเนื้อไม้ตั้งแต่นั้นมาบ้านหลังนี้ไม่มีใครกล้าอยู่เพราะทุกคืนเสาจะส่งเสียงลั่นเบาๆเหมือนกำลังหายใจ